ผู้ถอนรากแห่งความรักและความเกลียดได้แล้วภิกขุทั้งหลายธรรมารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ย่อมเกิดอยู่เป็น4ประการ4ประการอย่างไรเล่า4ประการคือความรักเกิดจากความรักความเกลียดเกิดจากความรักความรักเกิดจากความเกลียดความเกลียดเกิดจากความเกลียดภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าความรักเกิดจากความรักภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้มีบุคคลซึ่งเป็นที่ปรารถนารักใคร่พอใจของบุคคลหนึ่งมีบุคคลพวกอื่นมาประพฤติกระทำต่อบุคคลนั้นด้วยอาการที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจบุคคลโน้นก็จะเกิดความพอใจขึ้นมาอย่างนี้ว่าบุคคลเหล่านั้นประพฤติกระทำต่อบุคคลที่เราปรารถนารักใคร่พอใจด้วยอาการที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจดังนี้บุคคลนั้นชื่อว่าย่อมทำความรักให้เกิดขึ้นในบุคคลเหล่านั้นภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าความรักเกิดจากความรักภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าความเกลียดเกิดจากความรักภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้มีบุคคลซึ่งเป็นที่ปรารถนารักใคร่พอใจของบุคคลหนึ่งมีบุคคลพวกอื่นมาประพฤติกระทำต่อบุคคลนั้นด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่พอใจบุคคลโน้นก็จะเกิดความไม่พอใจขึ้นมาอย่างนี้ว่าบุคคลเหล่านั้นประพฤติกระทำต่อบุคคลที่เราปรารถนารักใคร่พอใจด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่พอใจดังนี้บุคคลนั้นชื่อว่าย่อมทำความเกลียดให้เกิดขึ้นในบุคคลเหล่านั้นภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าความเกลียดเกิดจากความรักภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าความรักเกิดจากความเกลียดภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้มีบุคคลซึ่งไม่เป็นที่ปรารถนารักใคร่พอใจของบุคคลหนึ่งมีบุคคลพวกอื่นมาประพฤติกระทำต่อบุคคลนั้นด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่พอใจบุคคลโน้นก็จะเกิดความพอใจขึ้นมาอย่างนี้ว่าบุคคลเหล่านั้นประพฤติกระทำต่อบุคคลที่เราไม่ปรารถนารักใคร่พอใจด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่พอใจดังนี้บุคคลนั้นชื่อว่าย่อมทำความรักให้เกิดขึ้นในบุคคลเหล่านั้นภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าความรักเกิดจากความเกลียดภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าความเกลียดเกิดจากความเกลียดภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้มีบุคคลซึ่งไม่เป็นที่น่าปรารถนารักใคร่พอใจของบุคคลหนึ่งมีบุคคลพวกอื่นมาประพฤติกระทำต่อบุคคลนั้นด้วยอาการที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจบุคคลโน้นก็จะเกิดความไม่พอใจขึ้นมาอย่างนี้ว่าบุคคลเหล่านั้นประพฤติกระทำต่อบุคคลที่เราไม่ปรารถนารักใคร่พอใจด้วยอาการที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจดังนี้บุคคลนั้นชื่อว่าย่อมทำความเกลียดให้เกิดขึ้นในบุคคลเหล่านั้นภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าความเกลียดเกิดจากความเกลียดภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลคือธรรมารมณ์ย่อมเกิดอยู่เป็น4ประการภิกขุทั้งหลายสมัยใดภิกขุกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่สมัยนั้นความรักที่เกิดจากความรักก็ถูกละขาดมีรากอันขาดแล้วทำให้เป็นเหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันขาดแล้วให้ถึงความไม่มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดาความเกลียดที่เกิดจากความรักก็ถูกละขาดมีรากอันขาดแล้วทำให้เป็นเหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันขาดแล้วให้ถึงความไม่มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา
ความรักที่เกิดจากความเกลียดก็ถูกละขาดมีรากอันขาดแล้วทำให้เป็นเหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันขาดแล้วให้ถึงความไม่มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดาความเกลียดที่เกิดจากความเกลียดก็ถูกละขาดมีรากอันขาดแล้วทำให้เป็นเหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันขาดแล้วให้ถึงความไม่มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดาภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เรากล่าวว่าย่อมไม่ถือตัวย่อมไม่ตอบโต้ย่อมไม่อัดควันย่อมไม่ลุกโพลงย่อมไม่ไหม้เกรียมภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าชื่อว่าภิกขุย่อมไม่ถือตัวภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ไม่ตามเห็นรูปโดยความเป็นตนไม่ตามเห็นตนว่ามีรูปไม่ตามเห็นรูปในตนไม่ตามเห็นตนในรูปไม่ตามเห็นเวทนาโดยความเป็นตนไม่ตามเห็นตนว่ามีเวทนาไม่ตามเห็นเวทนาในตนไม่ตามเห็นตนในเวทนาไม่ตามเห็นสัญญาโดยความเป็นตนไม่ตามเห็นตนว่ามีสัญญาไม่ตามเห็นสัญญาในตนไม่ตามเห็นตนในสัญญาไม่ตามเห็นสังขารโดยความเป็นตนไม่ตามเห็นตนว่ามีสังขารไม่ตามเห็นสังขารในตนไม่ตามเห็นตนในสังขารไม่ตามเห็นวิญญาณโดยความเป็นตนไม่ตามเห็นตนว่ามีวิญญาณไม่ตามเห็นวิญญาณในตนไม่ตามเห็นตนในวิญญาณภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลชื่อว่าภิกขุย่อมไม่ถือตัวภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าชื่อว่าภิกขุย่อมไม่ตอบโต้ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ย่อมไม่ด่าตอบผู้ด่าตนย่อมไม่โกรธครึ่งตอบผู้โกรธครึ่งตนย่อมไม่หักรานตอบผู้หักรานตนภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลชื่อว่าภิกขุย่อมไม่ตอบโต้ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าชื่อว่าภิกขุย่อมไม่อัดควันภิกขุทั้งหลายเมื่อความนึกว่าเรามีอยู่เป็นอยู่ดังนี้ไม่มีอยู่ความนึกว่าเรามีเราเป็นอย่างนี้ก็ไม่มีความนึกว่าเรามีเราเป็นอย่างนั้นก็ไม่มีว่าเรามีเราเป็นอย่างอื่นก็ไม่มีว่าเรามีเราเป็นอย่างไม่เที่ยงแท้ก็ไม่มีว่าเรามีเราเป็นอย่างเที่ยงแท้ก็ไม่มีความนึกว่าเราพึงมีพึงเป็นก็ไม่มีความนึกว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างนี้ก็ไม่มีว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างนั้นก็ไม่มีว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างอื่นก็ไม่มีความนึกว่าเราพึงมีพึงเป็นบ้างหรือก็ไม่มีความนึกว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างนี้บ้างหรือก็ไม่มีว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างนั้นบ้างหรือก็ไม่มีว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างอื่นบ้างหรือก็ไม่มีความนึกว่าเราจักมีจักเป็นแล้วก็ไม่มีความนึกว่าเราจักมีจักเป็นแล้วอย่างนี้ก็ไม่มีว่าเราจักมีจักเป็นแล้วอย่างนั้นก็ไม่มีว่าเราจักมีจักเป็นแล้วอย่างอื่นก็ไม่มีภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลชื่อว่าภิกขุย่อมไม่อัดควันภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าชื่อว่าภิกขุย่อมไม่ลุกโพลงภิกขุทั้งหลายเมื่อความนึกว่าเรามีอยู่เป็นอยู่ด้วยขันธ์นี้ไม่มีอยู่ความนึกว่าเรามีเราเป็นอย่างนี้ด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มีความนึกว่าเรามีเราเป็นอย่างนั้นด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มีว่าเรามีเราเป็นอย่างอื่นด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มีว่าเรามีเราเป็นอย่างไม่เที่ยงแท้ด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มีว่าเรามีเราเป็นอย่างเที่ยงแท้ด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มีความนึกว่าเราพึงมีพึงเป็นด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มีความนึกว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างนี้ด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มีว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างนั้นด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มีว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างอื่นด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มีความนึกว่าเราพึงมีพึงเป็นด้วยขันธ์นี้บ้างหรือก็ไม่มี
ความนึกว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างนี้ด้วยขันธ์นี้บ้างหรือก็ไม่มีว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างนั้นด้วยขันธ์นี้บ้างหรือก็ไม่มีว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างอื่นด้วยขันธ์นี้บ้างหรือก็ไม่มีความนึกว่าเราจักมีจักเป็นแล้วด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มีความนึกว่าเราจักมีจักเป็นแล้วอย่างนี้ด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มีว่าเราจักมีจักเป็นแล้วอย่างนั้นด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มีว่าเราจักมีจักเป็นแล้วอย่างอื่นด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มีภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลชื่อว่าภิกขุย่อมไม่ลุกโพลงภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าชื่อว่าภิกขุย่อมไม่ไหม้เกรียมภิกขุทั้งหลายอัศมิมานะอันภิกขุในกรณีนี้ละขาดแล้วมีรากถอนขึ้นแล้วกระทำให้เป็นเหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันขาดแล้วทำให้ถึงความไม่มีไม่เป็นมีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดาภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลชื่อว่าภิกขุย่อมไม่ไหม้เกรียมดังนี้แล